tudo bem? Oh my god! Your Portuguese isn't Yeah, perfect. I'm ready to going to Brazil. Oh my god! Yeah, this is Want the to see you energy. there. Please come, like right now. We are waiting for it. Yeah. Oi, gente, eu sou a Mari, da Girls Love Hub, e hoje eu tô aqui com elas, que são as meninas do momento, Amy and Bonnie. Girls, please say hi to our followers and Brazilian fans. Hi, Hi. Brazilian friends. Hola, Brazilian fan. I'm Amy. I'm Bonnie. Nice to see you guys all. For the first one, let's start by saying that this is your first starring role in Adiel, right? Yes. So, how do you feel about being the protagonist of a series as dramatic and involving as us? It's very hard to me to being Pam because she is very like intense person that different to me like 100%. So I have to learn to being Pam like in every way. So it's very hard for me. So. I'm very excited to play this role because this Dog Rak is like it's a character like positivity and have a good energy all the time. So I'm excited and I want to play this role. And girls, tell us how, in your personal opinion now, how you would describe your characters. I would describe my character like clingy little puppy. Kinky little puppy. Yes, agree. 100% agree. Yeah, 100%. Because have a positivity, personality, and caring people like Yeah. puppy little puppy. Little puppy. Like Bonnie. 100% Bonnie. And for me, I would describe Pam like cold princess. She described Ice me. princess. Yeah, ice princess. She described me ice princess because Pam is very quiet person and she not the one who like to express her emotional and she always have a hidden agenda for something like I think she is the quiet person. It's a good couple, I think. Just to the balance, I think it is a good couple. Thank you. So, girls, since it's our first series together, not just the protagonist, but the first series together. What was the most challenging about building the first moments of tension and connection between the characters? จริงๆรู้สึกว่าไม่ยากเลยที่แบบว่ามาเล่นเรื่องแรกเราเล่นด้วยกันแล้วก็เล่นเป็นเมนลีดเพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้แบบว่าเก่งมากๆแบบว่ารู้สึกว่าพอเล่นด้วยแล้วเราสามารถได้รับ energy อะไรจากเขาได้โดยง่ายเลยอะค่ะแบบแทบไม่ต้องปรับอะไรเลย Oh, it's nice. It sounds nice, like easier and nice, and it have been work in the screen, just to let you know, girls. ก็รู้สึกดีใจที่เป็นพี่เอมี่เพราะว่ารู้สึกเราตอนแรกอะทำตัวสนิทไปเลยเขาจะได้สนิทกับเราแล้วจริงๆเขาก็ชิลกับเรามากๆก็เลยรู้สึกว่าเราซิงค์กันได้ง่ายแล้วก็
มีอะไรก็คุยกันอยู่เสมอก็ดีใจที่เป็นพี่เอมมี่แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้จูนกันยากขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันง่ายค่ะขอเพิ่มอีกอันนึงคือรู้สึกว่าจริงๆอะบทแพมสำหรับหนูรู้สึกว่ามันยากแต่ว่าพอตัวดอกรักมันเป็นบอนนี่อะหนูรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเพราะว่าตัวดอกรักเป็นบอนนี่ค่ะค่ะหมายถึงว่าคุณบอนนี่แบบเป็นแบบมีบทบาทมากกว่าหรือว่าเป็นเพราะว่าเป็นคุณบอนนี่ก็เลยง่ายขึ้นเพราะว่าคือหนูรู้สึกว่าตัวแพมมันแอบเครียดมากแล้วในการที่พอเราเป็นแพมไปแล้วที่ในบทที่เครียดอ่ะกลายเป็นว่าในช็อตซีนที่มันแพมเป็นแพมที่ได้รับความรักอ่ะเราแทบมองตัวเองไม่ออกเลยว่าแพมมันจะรู้สึกยังไงวะเวลาแบบมีความรักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอการที่เราได้รับความรักจากตัวของดอกรักอ่ะแล้วเป็นในเวอร์ชั่นที่เป็นบอนนี่เล่นอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยมันเราได้ energy นั้นจริงๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาสามารถทำให้ตัวแพมอ่ะสว่างขึ้นมาได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ I understand and I can see it so girls how is the reception of the series going for you right now has there been any reaction from the public that you didn't expect คือส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ได้อยากแบบไปคาดหวัง ไม่ได้อยากไปคาดหวังอะไรเยอะแต่ก็จากเท่าที่เล่นเท่าที่อ่านเท่าที่เห็นมารู้สึกว่าตัวซีรีส์มันจะเป็นซีรีส์ที่ทำให้ทุกคนยังไงก็ต้องอยากติดตามอยากดูเรื่องอยากดูเนื้อเรื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็คาดหวังว่าอยากให้ทุกคนมาดูไปด้วยกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้มาตื่นเต้นไปพร้อมๆกันในเรื่องนี้มากกว่าค่ะส่วนหนูก็อยากให้ทุกคน enjoy ในการดำเนินเรื่องของเรื่องนี้นะคะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมันได้ข้อคิดมากมายแน่นอนนอกจากแบบเรื่องความรักของเรามันยังมีข้อคิดในความรักในแต่ละรูปแบบที่มากกว่าความรักของคนสองคนที่เป็นดอกรักกับแฮมยังมีความรักอื่นๆที่แล้วก็ที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ไปกับตัวละครได้แล้วก็มีทั้งคำพูดหรืออะไรบางอย่างที่มันสามารถเป็นเหมือนประโยคที่ทำให้เราคิดอะไรใหม่ๆคิดอะไรอีกเหมือนเขาเรียกคำคมหรืออะไรวะมันเป็นโค้ดเหมือนเป็นแบบคำพูดของตัวละครบางเซนเทนส์อะมันให้อะไรคนดูมันให้ข้อคิดหลายๆอย่างกับคนดูใช่ครับ Yeah, it is. And since we watched the trailer last year, I think, we are very intrigued and very interested here in Brazil because we don't have this plot in a lot of jails. So people are like, oh, I want to see that because I didn't expect it. Yeah. Is there something of your own personality that you've managed to incorporate into the character?คิดว่าจริงๆแล้วตั้งแต่น่าจะตอนที่เขียนบทเรื่องนี้เขาน่าจะใส่บุคลิกเราไปด้วยใช่น่าจะเอาคือไม่รู้เลยว่าเขาใส่ไปนะแต่ว่าเขาเหมือนแบบมาหาอะไรที่มันลิงก์กับเราแล้วก็ใส่เข้าไปในบทใช่อย่างแบบตอนที่เขาคุยกับหนูก็รู้สึกว่าวันนั้นเหมือนตอนที่คุยวันนั้นเป็นวันที่เศร้าพอดีแล้วเหมือนแบบวันนั้นนี่รู้สึกว่าพอวันที่คุยเป็นวันที่เศร้าพอดีแล้วเราก็เหมือนแบบพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเองไปให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่รู้ว่าศึกษาธรรมเลยอยู่ดีๆมันก็ไปรีเลทกับตัวละครในบางมุมเว้ยอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาน่าจะหยิบจับอะไรไปส่วนของหนูก็เหมือนกันค่ะหนูรู้สึกว่าเหมือนเขาก็มาถามแหละว่าแบบงานตัวซีรีส์มันมีที่ดอกรักร้องเพลงเล่นกีตาร์วาดรูปคือเขาก็มาถามว่างานอดิเรกของหนูคืออะไรก็คือ3 สิ่งนี้แหละเขาก็มาใส่ในซีรีส์แล้วก็เรื่องบุคลิกของหนูด้วยรู้สึกว่ามันสามารถนำมาใช้ในนี้ได้เลยเพราะจริงๆหนูเป็นคนขี้อ้อนเป็นคนที่แบบขี้เล่นการเล่นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็สามารถเอามาใส่ในนี้ได้แค่เราต้องเพิ่ม energy ให้มากขึ้นกว่าเดิมใช่คิดว่าเขาน่าจะดึงคาแรคเตอร์บางอย่างของเราไปใช่โอมเบื้องหลังแต่ว่าน่าจะไปเพิ่มเยอะอยู่ใช่ค่ะ so I can kind of see that has my detail on the thing already so she likes to play guitar too and she draws too so oh really จริงไหมคะเล่นกีตาร์ใช่ไหมคะเล่นแล้วร้องเพลงแล้วก็วาดรูปit's awesome
Yes. She also sings too. She Singing and sings. drawing. Oh and yes. playing. No. Yeah. Okay, but think we respected that, but guitar, something. Yeah. Oh, Yeah. nice. Mm. So yeah, so basically she plays guitar, she sings, and she draws. Come on, né? Come on. So How? so How? they- How do you do a lot of things like that? She is And act. she's Oh ดอก my รัก god. Yeah. Oh my I know. god. Luck in real life. Yeah. So basically, she's in the role. Is her. It's good. It's good to hear. It's good. It's amazing. So from what we saw in the first episode, Rak and Pam have secrets from each other. Both. So the plot looks like it's going to get complicated. And what can we expect from this plot that is still in the very early stage? What I'm asking here is an advice to people. An advice. ก็ต้องสำหรับหนูรู้สึกว่าสิ่งที่ดอกรักโกหกก็ต้องมาดูกันว่ามันจะโป๊ะแตกตอนไหน มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเอง ใช่ใช่ First episode is just like a little bit of the story. Yeah, it's more than that. มันมีปริศนาที่เราต้องเจอกันต่อ ใช่มันจะมีสิ่งที่ทำให้สงสัยตื่นเต้นได้ทุก EP ทุก EP เลยค่ะ Actually, just the beginning, guys. I'm It's just the worried beginning. And of course, there a are lot. okay, and there are like mysteries as well, to be solved, né? And also there will be some little thingy that will make you feel like something is né? Every EP, and it will be more and more. It's more intense and more suspicious. That's Okay. suspicious. Yeah. I'm worried a lot. Three. Yeah. Keep continue Okay. watching. Yeah, we will, but I'm worried for my mental health, maybe. No, Yeah. no. So, girls, what was the biggest personal challenge in playing this character? ของหนูนั่นแหละก็คือการ keep energy ของดอกรักให้มันไม่น้อยไปกว่านี้ค่ะเหมือนดอกรักเขาจะมีเส้น energy ของเขาแบบ energy ที่มากที่สดใสของเขาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแบบบางทีถึงเราจะเข้าซีนมันมากแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนเราก็ต้องเป็นดอกรักให้ได้ใน energy เท่านี้ก็คือต้อง keep ให้ได้อะค่ะใช่คืออาจจะแบบมันอาจจะดูไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วมันยากนะในการที่แบบว่าต้องเสริมพลังตัวเองตลอดเวลาให้แบบให้เท่ากับดอกรักเพราะว่าเขามองโลกในแง่บวกกับทุกอย่างเขามี energy กับทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่เขามี passion กับทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องห้าม drop So everything has to be stable. She can't let it drop. So No, it seems difficult, actually. And Amy? ค่ะของมีรู้สึกว่าถึงแม้ว่าแบบลึกๆแล้วจะมีตัวแพมอยู่ในเอมี่แต่ว่าสิ่งที่แพมเจออ่ะมันหนักกว่าสิ่งที่คนนึงจะเจออ่ะแบบรู้สึกว่ามันมันหนักกว่าสิ่งที่คนทั่วไปจะเจอสิ่งที่เขาแบบเจอแล้วทำให้เขาแบบ break down ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าบางทีก็นึกไม่ออกว่าคนนึงมันจะแบบเศร้าได้ขนาดนั้นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนเราต้องแทบจะทุกครั้งที่มีการถ่ายทำอ่ะคือจะมีซีนที่แบบต้องเศร้าต้องดิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันก็ยากเหมือนกันที่จะต้องดิ่งไปถึงจุดที่แพมเจอแล้วก็เหมือนกับวันนี้เลยที่แบบว่าพอต้องคีปความดิ่งนั้นไว้แล้วแบบก็รู้สึกว่าเวลาความดิ่งนั้นมันติดตัวมามันก็ไม่ค่อยเฮลตี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ายากที่จะแบบ
ดีลกับคาแรคเตอร์แล้วก็กับชีวิตจริงของตัวเองแล้วก็การที่เหมือนต้องสลับคาแรคเตอร์ว่าวันนี้ถ่ายซีนที่แบบเศร้ามากแต่ว่าอีกซีนนึงก็ต้องเป็นซีนที่แบบมีความรักได้รับความรักกลายเป็นคนที่แบบสดใสแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเราต้องสวิตช์เหมือนหนูก็เหมือนกันหนูก็คือตัวหลักๆเวลาสดใสก็จะสดใสมากแต่ว่าซีนดราม่าของหนูก็คือจะเป็นแบบระเบิดอารมณ์มากๆแล้วก็แบบดิ่งมากๆเหมือนกันก็เลยต้องแบบต้องปรับให้ได้แล้วก็ต้องหาแบบบาลานซ์ให้ได้เวลาแบบสมมติว่าซีนนี้แฮปปี้มากๆแล้วซีนต่อไปที่ถ่ายก็คือเป็นซีนที่ดิ่งมากๆใช่คือต้องแบบพวกเราต้องเหมือนพวกเราต้องเหมือนแบบว่าสวิตช์ให้ทันเพราะว่าอาจจะเป็นครั้งแรกของพวกเรา2คนด้วยที่เล่นเป็นบทนำแล้วต้องแบบมีคิวก็คือมีทุกแบบวันถ่ายก็คือมีเข้าซีนทุกฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่แบบต้องสวิตช์ตัวละครที่จะจากขาวไปดำไปขาวอ่ะมันก็ค่อนข้างยากสำหรับพวกเรานิดนึงเล่าเลยได้ก็คือตัวดอกรักมันตัวดอกรักมันแบบนอกจากจะแบบมีแฮปปี้มีเศร้าแล้วมันมีแบบมีเหมือนออบเจกตีฟหลายอย่างที่ทำให้แบบมันเปลี่ยนสมมติเมาคือเขาเป็นคนแสดงออกแล้วหน้าทุกอย่างมันต้องออกอะค่ะแบบเมาหรือว่าแบบป่วยหรืออะไรเงี้ยก็คือเราต้องแสดงออกให้ทุกคนเชื่อให้ได้ก็คือมันก็ยากแสดงออกให้ไม่มากไปด้วยของวันนี้จะเป็นแบบแสดงมากๆแต่ของนี่ต้องแบบเก็บมากๆแบบคอนทราสต์กันเลยแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ยากคนละแบบทั้งคู่ค่ะ Oh my god. It seems that you are facing opposite challenges here because Amy has to be like sad and Bunny has to be happy all the time. Yeah. Okay. Let's go for the funny part. So let's play a quick game for Brazilian fans know you girls better. Yay! Yay! So I will do the question. Let's do that. I will do the question for you, and then you answer with just one word, okay? Let's go. Favorite food? Hot pot. Okay. Shabu, hot pot. I like it too. So, favorite person on earth? Me. Oh! หมายถึงอะไรนะ yourself หรอ okay and for me is you แล้วกัน you แล้วกัน Okay. Favorite color? Black. What? Black. We are the same. Black. Okay. What does the acronym LGBTQ means to you? Diversity. Diversity. Community. It is. So, if you could ask just one thing right now, what is it? Sleep. อะไรนะขออะไรนะอ๋อ one thing shopping yes Okay, sleep and shopping. Okay, so Rak or Kawi? รัก Yeah. definitely รักดอกรัก For me too. Yeah. So, a hard. So, girls, a hard truth or a careful lie? อาหารชูนะคะ So, a band or a group? Daniel Caesar Daniel Caesar เป็นวงต้องเป็นวงนะคะงานเป็นนักร้องได้ไหมชอบอเดลอ่ะ Adele. Oh. Okay. A serious genre. ลอมคอม สืบสวนอะไร English เลยนะ Investigation So, the biggest dream. yeah Your biggest dream. Just one word. คือการได้ช้อปปิ้งแบบไม่คิดชีวิต การได้มีความสุขกับชีวิตทุกวัน ใช่ ไม่เหนื่อยไม่ออก การช้อปปิ้งคือความสุขของ Okay.
Nice, girls. Thank you. So let's go for the third part of the interview. Have you heard anything about Brazil? Carnival. Carnival, Brazilian Carnival. Yeah. And It is almost here. Our fan in GMMTV. Yeah. Our fan in GMMTV had once go to Sao Paulo. Yeah, have a fan meeting there, and Yeah. they tell us like the Brazilian fans is very nice, very supportive, and this Yeah. very energy, very good energy, and I want to go to Brazil and meet some Brazilian fans someday, like they, Yeah. We want it too. And yeah, we have a lot of energy. A lot. Yeah. Just wait to see that, girls. Bring me that. Yeah, me. Yeah. Dancing. Please. Like a samba. Let's do it Samba, happen. Mari, she said samba. Oh, samba. I love samba. Yeah. It's really good. Yeah. You have to come and some samba, some carnival, some I want Hope so. girls. Please leave a message for Girls Love Hub fans and followers and Brazilian fans, please. ก็ขอบคุณทุกคนนะ ใช่ คะ ค่ะ ที่สนับสนุนซีรีส์ของเราแล้วก็ชื่นชอบพวกเรา ใช่ค่ะ แล้วก็ซีรีส์ของพวกเรา ใช่ เพราะว่าเราก็เห็นแฟนๆบราซิลแบบเยอะมากๆเลยนะคะก็แบบขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าซัพพอร์ตแล้วก็ตามมาดูซีรีส์แล้วก็ตามมาติดตามพวกเรา ใช่พ ด้ ว ว ก ย เราดีใจมากๆ ใช่ ที่ทุกคน ใช่ ชอบแล้วก็คอยติดตามพวกเรา ใช่ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะเดินทางไปกับพวกเรา ใช่ ต่อไปนะคะในทุกๆ EP ใช่ยังมีเหลืออีกแบบหลาย EP มากๆเลยให้ติดตามนะคะ ใช่แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอกัน ใช่ค่ะหวังว่าจะได้เจอกันที่บราซิลนะคะ ไปเต้นซัมบ้า อืม ที่บราซิล โอเคค่ะ I want it too, girls. Yay. So, just to finish, can I teach you a phrase in Portuguese? Of course. Okay. ได้ค่ะ So, repeat after me. Oi, Oi, Brasil. oi, Oi Brasil. Yeah. Oi, Vocês. Oi Brasil Vocês. vocês São são os vocês são os melhores. Melhores Melhores. Oi Brasil Oi Vocês Brasil são Vocês são o melhores. Melhores Amamos Amamos vocês. vocês Oi, Brasil. Your language is very sexy. Yes. Thank you. Attractive. It is something Latino, you know? Latinos have this. Yeah. Yeah. Okay, let's do everything. Okay. Oi, Brasil. Oi Brasil. Oi Brasil. Vocês São os melhores. Meus. Okay. Amamos vocês. Tchau. Yeah, agora Yeah. just you. ถาม agora is now ค่ะ Yeah, it's your time. Okay. 1, 2, 3. Oi, Brasil. Vocês são os melhores.
Amamos voces. Ciao, ciao. Wow! It was perfect. Girls, thank you so much for your time. It was a pleasure so for much. me. Oh, me too. ขอบคุณนะคะ I hope, I hope to see you here in the next time. Yeah, I hope Okay. so. Okay, let's meet Marie. Let's Thank meet you. Sao Thank you, Paulo. Jojo. Yeah. Yeah. Go, let's Let's dance go. samba together. Yeah. We will. It's a promise. Yes. Yes, it's a promise.